สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสำลีจะพาเพื่อนๆมาทำ5เมนูกาแฟร้อนค่ะวันนี้นะคะเราจะทำเอสเปรสโซ่ร้อนค่ะลาเต้ร้อนนะคะคาปูชิโน่ร้อนแฟลตไวท์แล้วก็มอคค่าค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะเมนูเอสเปรสโซ่ร้อนนะคะก็คือจะเป็นเมนูกาแฟเพียวๆเลยนะคะไม่ผสมอะไรเลยนะคะจะนิยมเสิร์ฟคู่กับน้ำเปล่าหรือว่าโซดานะคะก็เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยค่ะเราจะเริ่มที่เอาก้านชงนะคะมาชั่งน้ำหนักค่ะเราจะชั่งกาแฟนะคะให้ได้ปริมาณ19กรัมนะคะวันนี้เราจะใช้โดส19กรัมค่ะบดกาแฟเลยค่ะจากนั้นนะคะก็ทำการเกลี่ยแล้วก็แทมนะคะเราจะใช้ตัวช่วยเกลี่ยได้แล้วค่ะไปสกัดกาแฟเอสเปรสโซ่กันนะคะนี่ค่ะเราก็จะกดตาชั่งนะคะแล้วก็จับเวลาแล้วก็กดสกัดกาแฟค่ะกาแฟเอสเปรสโซ่ของสำลีที่สำลีจะทำนะคะก็คือจะเสิร์ฟเป็นทั้งหมด2ช็อตนะคะก็คือปริมาณ40 ml ค่ะนี่นะคะก็จะได้แล้วค่ะกาแฟเอสเปรสโซ่นะคะเวลาที่ทำการจัดเสิร์ฟนะคะก็ให้เสิร์ฟคู่กับน้ำเปล่า1แก้วนะคะหรือว่าโซดาก็ได้ค่ะก็เสิร์ฟแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะช้อน1คันด้วยก็ได้นะคะก็จะได้แล้วนะคะเมนูเอสเปรสโซ่ร้อนค่ะเมนูต่อไปนะคะจะเป็นเมนูกาแฟลาเต้ร้อนค่ะวิธีทำนะคะก็เราจะใช้กาแฟ19กรัมนะคะกดกาแฟออกมา2ช็อตค่ะเราก็จะสกัดกาแฟนะคะ40 ml ค่ะแล้วก็สตรีมนมนะคะเป็นนมร้อนลงไปค่ะลาเต้ร้อนค่ะ
ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นกาแฟคาปูชิโน่ร้อนค่ะคาปูก็จะเป็นกาแฟฟองนมเหมือนกันนะแต่ว่าฟองนมมันจะหนากว่ากาแฟลาเต้นะคะก็คือจะแตกต่างกันที่ฟองนมนะคะก็เราจะใช้กาแฟ19 กรัมเหมือนเดิมนะคะเราก็จะมาสตรีมนมทำคาปูชิโน่กันนะคะ เมนูแฟลตไวท์นะคะก็เดี๋ยวเรามาตวงกาแฟนะคะ19 กรัมเหมือนกันค่ะแฟลตไวท์นะคะความแตกต่างก็คือว่าฟองนมเขาจะบางกว่าลาเต้แล้วก็คาปูชิโน่นะคะบางขนาดไหนก็คือบางแบบบางมากๆเลยนะคะเหมือนแบบตีนมให้มันร้อนเฉยๆอะไม่ต้องการฟองอะประมาณนั้นอะเราก็จะสตรีมนมนะคะแบบไม่ให้เกิดฟองเนาะก็คือเอาแค่ความร้อนได้ละเนี่ยค่ะคือแบบบางๆเลยนมบางๆเลย
เราอาจจะชอบกินแฟลตไวท์มากเพราะว่าเราว่ามันอร่อยเป็นลายตูดนะตูดหรือหัวใจและเมนูต่อมานะคะก็คือมอคค่าเนี่ยก็คือจะเป็นกาแฟนมเหมือนกันแต่ว่าเป็นกาแฟที่ผสมกับผงช็อกโกแลตนะคะเราก็จะเอาผงช็อกโกแลต2 ช้อนนะคะช็อกโกแลตมิกซ์ของเราแล้วก็เดี๋ยวทำกาแฟเอสเปรสโซ่ใส่นะคะก็จะใช้กาแฟเอสเปรสโซ่19 กรัมเหมือนกันนะคะบดผงกาแฟ19 กรัมค่ะจากนั้นนะคะก็สกัดกาแฟใส่ในผงโกโก้นะคะผงช็อกโกแลตเตรียมไม้สำหรับคนจากนั้นนะคะก็คนให้เข้ากันนะคะช็อกโกแลตกับกาแฟคือขั้นตอนนี้สำคัญนะเพราะว่าถ้าคนไม่เข้ากันเวลาที่ทำลาเต้อาร์ตมันจะเป็นก้อนๆไม่ค่อยสวยโอ้เลอะเทอะละสามารถที่จะเติมความหวานได้นะคะอย่างเช่นนมข้นหวานหรือว่าไซรัปอะไรอย่างเงี้ยเติมได้นะแล้วแต่ชอบแต่อันนี้เราจะทำเป็นสูตรแบบไม่ใส่เลยนะคะโอเคแล้วก็นมนะคะฟองนมคาปูชิโน่จะประมาณฟองนมลาเต้นะคะคือจะบอกว่าขั้นตอนสำคัญมันจะอยู่ที่ขั้นตอนการมิกนมเนี่ยแหละคือเมนูนี้เป็นเมนูที่แบบปรับเซียนมากเลยนะเราทำไม่ค่อยจะขึ้นลายเท่าไหร่เวลาทำมันจะไม่ค่อยไปตามมือนี่ค่ะมอคค่าร้อนและนี่นะคะก็เป็น5เมนูกาแฟร้อนค่ะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำกาแฟนะถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะหรือว่าจะไปเม้าท์มอยในแพลตฟอร์มอื่นก็ได้เช่นกันค่ะสำลีมีทั้ง Facebook Fanpage IG แล้วก็ TikTok นะคะก็ฝากเข้าไปกด Subscribe ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ